ว่ากันว่าผ้าคาร์บอนแท้จะไม่ลามไฟถูกต้องแล้วครับวันนี้เราจะมาเผาผ้าโชว์กันซึ่งทนต่อความร้อนและรูปทรงยังคงแบบเดิมซึ่งในวันนี้เราจะมีผ้า F1 และผ้า F2เราไม่ได้มีไว้โชว์แต่เราใช้จริงนี่แหละครับผ้าคาร์บอนที่อยู่บนรถของคุณด้วยผ้าที่สูตรพิเศษของมอนซ่าไม่ติดไฟไม่ร้อนไม่เหลืองไม่ลอกไม่ร่อนไม่เหมือนกับไก่ตัวนี้ดำเชียวส่วนผ้าคาร์บอนก็ไม่เห็นไหม้อะไรเลยปกติดีมีความแข็งแรงต้านทานน้ำหนักเบาและทนต่อสารเคมีเส้นใยคาร์บอนเป็นเส้นใยวิทยาศาสตร์ซึ่งมีองค์ประกอบถึง 90% เพราะเราต้องการชิ้นงานที่สวยงามเหมาะสมกับราคาเราจะก้าวต่อไปยังไม่หยุดยั้งคิดถึงคาร์บอนคิดถึงมอนซ่า